อย่างคลีนแบบสุดๆเอ้าเรียบร้อยแล้วน้องมาช่วยทำนะคะอ๋อน้องเป็นสีเหลืองทองฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีครับเร็ววันนี้นะคะแม่พิมพ์เซ็กซี่มาม่าซูซี่กับมิลานเซ็กซี่ซูซ่าวันนี้เราจะมาทำขนมกันอีกรอบค่ะเพราะว่าเราชอบกินขนมกันมากเลยที่บ้านนี้ใช่ไหมวันนี้ขนมที่เราจะมาทำนะคะเป็นขนมที่เอามาจากผลไม้และก็ไม่อ้วนเพราะเราจะไม่ใช้แป้งเราจะไม่ใช้น้ำตาลเราจะไม่ใช้เนยใดๆทั้งนั้นมันก็จะเป็นขนมคลีนอีกครั้งหนึ่งของวันนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้มี6 pack ตอนนี้กำลังอยู่อาทิตย์ที่3แล้วนะคะที่เราพยายามกันมาซึ่ง3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักก็ลงไปแล้วทั้งหมด3 กิโลค่ะมันเวิร์กมากเลยนะคะกับสูตรที่เรากินดีนอนดีแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายดีวันนี้เรามาโหมดแรกคือโหมดการกินซึ่งบ้านเราเนี่ยจะชอบกินขนมกันเยอะมากเลยใช่ไหมชอบสั่งขนมมาแม่ชอบสั่งขนมถ้วยชอบสั่งขนมบ้าบินชอบสั่งขนมถ้วยอะไรเงี้ยมากินตอนบ่ายซึ่งมันก็จะเป็นขนมที่ทำให้เราแบบเหมือนกินแล้วก็อ้วนตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจากขนมพวกนั้นน่ะมาเป็นขนมที่เป็นขนมคลีนโดยที่เราจะมีอุปกรณ์หลักๆของวันนี้นะคะก็คือนี่เลยเป็นฤดูของมะม่วงวันนี้น้ำดอกไม้สีทองเนาะซึ่งมันราคาดีมากๆเลย3 โลร้อยวันนี้เราก็จะเอามะม่วงมาทำขนมนอกจากมะม่วงน้ำสีทองที่เราจะมาเป็นอุปกรณ์หลักของเราแล้ววันนี้เราจะลองดูว่าถ้าเราไม่ใช้โอ๊ตที่เป็นเกล็ดเรามาผสมเป็นโอ๊ตที่มันเป็นแป้งเราไม่มีเครื่องปั่นที่บ้านแล้วก็ซื้อแป้งโอ๊ตที่มันปั่นมาเรียบร้อยแล้วมันคือเอาพวกโรโอ๊ตที่มันเป็นเกล็ดเนี่ยนะคะนี่มาปั่นละเอียดก็จะได้เป็นตัวนี้อันที่3ที่เราจะใส่บ้านเราไม่ใช่วีแกนเนาะเราก็จะใช้ไข่ทั้งหมด4 ฟองแล้วก็ที่เหลือก็ตามใจชอบเลยค่ะลูกเกดถั่วอะไรที่อยากใส่ไปที่บ้านมีอะไรก็ใส่ไปได้นะคะพวกนี้ก็จะให้พวกโปรตีนให้พวกคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างดีแล้วก็มีกากใยด้วยเราจะเพิ่มความหวานนะคะวันนี้ด้วยลูกเกดสีดำค่ะโอเคอันนี้นะคะก็จะมะม่วงก็เราก็จริงๆแล้วเราปอกมะม่วงไม่ค่อยเป็นอันนี้คือวิธีปอกที่แบบคิดว่ามันก็จะเวิร์กนี่เราก็จะใช้เนื้อมะม่วงปอกมาอย่างนี้แล้วก็จะได้เป็นมะม่วงออกมาอย่างนี้แล้วก็ชั่งมะม่วงให้ได้ประมาณ700 กรัมละกันเพราะเราอยากได้เนื้อมะม่วงที่มันเยอะบ้านเราชอบมะม่วงโดยเฉพาะอย่างนี้คนที่ชอบมะม่วงคือใครชอบมะม่วงมิลานแล้วก็ป้าชอบมะม่วงมากเราจะใช้มะม่วงไซส์ใหญ่นะคะ2 ลูกแล้วถ้าใครชอบเนื้อเยอะๆก็ใส่ไปเพิ่มได้เดี๋ยวมิลานจกอันนี้ออกมาให้แม่หน่อยล้างมือแล้วใช่ไหมครับล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนแม่ล้างมือเรียบร้อยล้างมือแล้วโอเคอย่างนี้นะเดี๋ยวมิลานดูเราก็จะเอามะม่วงมาอย่างนี้แล้วก็ขูดมันออกมาด้านล่างขูดมันออกมาอย่างนี้ก็จะเอาเนื้อมันออกมาง่ายมากก็จะได้เนื้อมันลืมไปต้องใส่ในถ้วยนี้ก่อนเพราะเราจะไปชั่งคนที่บ้านถ้าเขาแบบทำอย่างตามเราก็จะได้ชั่งได้เดี๋ยวเราต้องชั่งให้มันได้700 กรัมมิลานทำอย่างนี้ให้แม่นะเดี๋ยวแม่ผ่าเพิ่มแต่เป็นในนี้ก็ได้ให้มันง่ายกว่านะแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาผ่ามะม่วงต่อใช้มะม่วงใหญ่2 ลูกถ้ามีลูกเล็กก็ใช้3 ลูกได้นะขอให้มันแบบสุกๆแล้วก็มันจะได้หวานอร่อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำตาลใดๆทั้งนั้นในเค้กอันนี้สูตรนี้น่าจะอร่อยป้าคิดว่าจะอร่อยไหมอร่อยมากครับป้าชอบแค่มะม่วงไงเอามะม่วงผสมแป้งป้าก็น่าจะกินแล้วล่ะเพราะว่าที่ประเทศเยอรมันไม่มีมะม่วงเยอรมันไม่มีมะม่วงอันนี้คือฝรั่งก็อดทำไปเพราะว่าไปซื้อที่เมืองนอกคงจะแพงมากเมืองไทยมันมีผลไม้เยอะแล้วผลไม้เนี่ยมันก็จะแบบสุขภาพเยอะมากขอบคุณนะคะอันนี้คือมือเราสะอาดมาแล้วนะเราล้างมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้มือจับได้มาล้างมือได้เลยลูกอยู่ด้านหลังมิลานจะชอบแบบให้มันสะอาดใช่ไหมที่มือมิลานไม่ชอบให้มือมันสกปรกเดี๋ยวมิลานต้องช่วยแม่สแมชนะครับนี่ก็น่าจะได้ประมาณ400 กรัมที่เหลือก็
ก็กะประมาณ700 กรัมนะคะเนี่ยมันมีลูกมือมันก็จะดีอย่างเงี้ยแหละทำไมเขาถึงเรียกลูกมือป่ะคิดว่าลูกมันมีมือไงเลยเรียกว่าลูกมือแม่คิดเอาเองอันนี้มะม่วงทำเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มันเละๆละเอียดเราไม่มีเครื่องปั่นอ่ะก็เลยใช้ซ่อมเอาทำให้เนื้อมันละเอียดปกติอ่ะมันจะใช้พวกผลไม้อะไรก็ได้นะใช้กล้วยใช้อะไรที่มันจะมีเนื้อแค่แอปเปิลก็ได้วันนั้นทำแอปเปิลแล้วก็อีกวันทำฟักทองก็อร่อยนะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ไข่ไปทั้งหมด4 ฟองถึงมากทีนี้เราก็จะคนไข่เข้าไปให้เนื้อมันเข้ากันมิลานช่วยคนไข่หน่อยครับน่ากินมากเลยโอเคครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรมิลานใส่แป้งครั้งนี้เราจะใช้แบบครึ่งใช้โอ๊ตโรลแบบที่เป็นเม็ด1 ถ้วยแล้วก็ใช้ที่มันปั่นมาแล้ว2/3 ของถ้วยโอ๊ตโรลนะครับ1 ถ้วยใส่เรียบร้อยแล้วไม่รันคนเลยครับว้าวน่ากินมากเลยคนให้เรียบร้อยนะคะเราจะใส่ผงฟูนะคะหรือว่าเบกกิ้งโซดานี่เรามีใช้ผงฟู2 ช้อนชานะคะ1 ช้อนโอเคครับอีก1 ช้อนโอเคใส่เบกกิ้งโซดาทั้งหมดครึ่งช้อนนะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนื้อมันก็จะแน่นๆนิดนึงแต่เราอยากให้มันฟูขึ้นมามันจะได้แบบฟูอยู่ตัววันนี้เราจะใช้ถาดนะคะถาดแบบเหมือนค่ะขนมไทยในการอบแล้วก็ต้องใช้เบกกิ้งเพเปอร์ตลอดเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดพื้นเวลาทำวันนี้คุณมิรานอยากใส่ถั่วอะไรบ้างจ๊ะใส่หมดเลยไหมจ๊ะหมดจ้าวันนี้เราจะใส่ถั่วทั้งหมด4 ประเภทอันนี้คือเมล็ดอะไรลูกถูกต้องเมล็ดทานตะวันใส่ไปเลยต่อไปอันนี้อะไรรู้จักเปล่าอัลมอนด์เกล็ดลองชิมสิว่าอร่อยไหมอร่อยปะใส่เข้าไปน้องมาช่วยทำนะคะน้องมาช่วยเฮียทำอันนี้อัลมอนด์เกล็ดเรียบร้อยแล้วอันนี้อะไรรู้ไหมเม็ดอะไรเม็ดฟักทองอันนี้โปรตีนเยอะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตต่ำด้วยนะใส่ไปเลยลูกเกดใส่สัก2ก็ได้ลูกมันจะได้อร่อยพอยังตายแล้วเด็กคนนี้ใส่ให้มันเยอะๆมันจะได้ยัมมี่ถ้าอยากให้มันมีโปรตีนเยอะก็ใส่เม็ดเข้าไปเยอะได้นะคะโอเคลูกก็หมดความอดทนเรียบร้อยแล้วนี่คือความอดทนของเด็กหัวอันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบนะคะวันนี้เราจะใช้ไฟทั้งหมด150 องศานะคะจะอบทั้งหมดประมาณ60 นาทีก่อนที่จะเข้าตู้อบเราก็จะรอประมาณ10 นาทีเนาะให้ผงฟูมันทำงานนิดนึงตัวแป้งมันจะได้ฟูขึ้นมาได้วันนี้พิมลองทำแบบเอาตัวข้าวโอ๊ตที่เป็นเม็ดบวกข้าวโอ๊ตที่มันปั่นเรียบร้อยแล้วอาจจะมีความเป็นแป้งเหมือนเค้กเยอะกว่าทุกทีที่ทำมาที่มันจะเหมือนเป็นโปรตีนบาร์มากกว่าเนาะถ้าบ้านไหนชอบแบบหวานขึ้นนะคะก็แนะนำนะคะว่าใส่เมเปิลไซรัปหรือว่าใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะใส่ไปประมาณ3 ช้อนโต๊ะก็น่าจะเพียงพอสำหรับการทำให้รสชาติมันหวานมากขึ้นแต่สำหรับพิมเนี่ยคิดว่ามะม่วงมันมีความหวานของมันอยู่แล้วเราก็จะไม่ใส่น้ำผึ้งไปในครั้งนี้เรียบร้อยอันนี้ก็ใช้ถาดประมาณ10x10 นิ้วมันก็จะได้แบบเลเยอร์บางๆนิดนึงนี่ก็จะได้ออกมาแนวประมาณนี้แล้วเราก็จะเข้าตู้อบนะคะ150 องศาค่ะเป็นเวลา60 นาทีนะคะแล้วก็พิมอยากจะตกแต่งหน้ามันนิดนึงเอาตัวสีเม็ดฟักทองเนี่ยโรยมันนิดนึงแล้วก็ชอบจะโรยมันด้วยงาข้าวม่อนทำให้ดูขนมมันน่ากินดูเฮลตี้ดูสวยงามก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างดีเพราะเวลาเรากินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันอิ่มนานนิดนึงเนาะข้าวโอ๊ตก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่มีกากใยเยอะมาก 98% ของข้าวโอ๊ตเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มันมีกากใยเนี่ยมันก็จะออกไปเป็นแบบว่าย่อยง่ายตัวข้าวโอ๊ตมันดีมากเลยเพราะมีวิตามินสูงนอกจากนั้นแล้วยังมีส่วนที่มันช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดไขมันอีกด้วย
60 นาทีผ่านไปนะคะที่เราไปใส่ในตู้อบ 150 องศาเป็นเวลา 60 นาที เนื้อมันก็จะออกมาอย่างนี้น่ากินมากมันจะเป็นสีเหลืองทองน่ากินมากๆเราจะมาลองตัดดูนะคะว่าเนื้อด้านในมันจะเป็นยังไง A few moments later. ว้าวนุ่มครั้งนี้นุ่มมากเพราะเราใส่เนื้อมะม่วงเข้าไปเยอะมากปกติมันต้องใช้ประมาณ500 กรัมสำหรับข้าวโอ๊ตเนี่ยประมาณ2ถ้วยแต่นี้เราใส่ไป700 กรัมว้าวน่ากินสุดๆเดี๋ยวต้องมีหนูทดลองมาให้กินนะ Thumbs up. Really? Why you make a face like that? อร่อยมาก โอเคลองชิมนะคะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะสำหรับเค้กมะม่วงนะคะวันนี้ก็ทำจากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง2 ลูกข้าวโอ๊ต2 ถ้วยถั่วเยอะแยะไปหมดไข่4 ฟองแล้วก็ใส่ลูกเกดนิดนึงเพื่อเพิ่มความหวานของมันนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ดูขอให้กด subscribe นะคะหรือว่ากดกระดิ่งเรียกเตือนนะคะถ้าอยากจะได้สูตรเมนูอะไรต่างๆสำหรับอาหารคลีนสำหรับพิมพ์เนี่ยยังไม่ได้ซิกแพคนะแต่ว่าหมดไปแล้ว3 อาทิตย์หนักลงไปแล้ว3 กิโลคิดว่าซิกแพคน่าจะมาภายใน6 เดือนตามตั้งความหวังไว้นะคะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายคุณแม่ต่างๆแล้วก็ขอให้เซ็กซี่หุ่นแซ่บกันทุกคนนะคะหลังจากที่กินอาหารคลีนไปบ๊ายบายค่ะ ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ